มีเมฆโอบล้อมรอบกายติ๊งติ๊งคือหยดน้ำพรายพราวใสเบิกบานเปิดหน้าต่างออกมาทักทายเราจะได้ส่งยิ้มให้กันรวมแรงรวมใจสร้างฝันทอรุ่งเปิดพรายพวกเรานั้นอยู่บนฟ้าเรื่องราร้องเพลงยินดีมีรักมีสุขทุกที่และเอื้อเฟื้อแบ่งปันเกิดประกายเป็นสายรุ่งงามด้วยความรักร้อยหากันชื่นเย็นสดใสสุขสันต์เพื่อโลกของเราติ๊งติ๊งติ๊งเราจะรักกันไว้นานนานนานติ๊งติ๊งติ๊งเราจะเป็นหยดน้ำความสดใสให้กันพวกเรานั้นอยู่บนฟ้าเรื่องราร้องเพลงยินดีมีรักมีสุขทุกที่และเอื้อเฟื้อแบ่งปันเกิดประกายเป็นสายรุ่งงามความรักร้อยหากันชื่นเย็นสดใสสุขสันต์เพื่อโลกของเราติ๊งติ๊งติ๊งเราจะรักกันไว้นานนานนานติ๊งติ๊งติ๊งเราจะเป็นหยดน้ำสุขใจติ๊งติ๊งติ๊งเราจะเป็นความเย็นแสนสบายติ๊งติ๊งติ๊งจะเติมความรักความสดใสให้กันติ๊งติ๊งติ๊งเราจะรักกันไว้นานนานนานติ๊งติ๊งติ๊งเราจะเป็นหยดน้ำสุขใจติ๊งติ๊งติ๊งเราจะเป็นความเย็นแสนสบายติ๊งติ๊งติ๊งจะเติมความรักความสดใสให้กันจำตูตูได้ไหมคะและแมวตึ๊บตือสีดำปี๋วันนี้ดูเหมือนว่าตูตูมีอะไรจะบอกทุกคนตูตูจะบอกว่าขอบคุณครับขอบคุณใครเหรอคะขอบคุณทุกอย่างเลยตูตูบอกว่าเขาขอบคุณกลุ่มหยดน้ำทุกหยดที่อยู่ในแดนเมฆรุ้งสตรีมฮาร์ตี้สตาร์ตูตีอาร์ติสพ่อมดติ๋งที่เป็นเหมือนทั้งเพื่อนพี่อาลุงดูแลและช่วยเหลือตูตูมาตลอดสัตว์ทุกตัวที่ตูตูรู้จักแมวตึ๊ดตือตูตูขอบคุณแมวตูตูที่เป็นเพื่อนกันตูตูไม่เหงาถ้าตูตูอยู่ด้วยเหงาตูตูก็ขอบคุณตูตูที่ดูแลเป็นอย่างดีนะตูตูขอบคุณกบจิ้งเหลนหอยทากและหนูริ่งที่มอบเสียงเพลงให้เพลิดเพลินสนุกสนานและไม่ลืมกาดำที่นำเรื่องราวข่าวสารจากพื้นโลกมาให้รู้จักมากมายนี่หนังสือนิทานสำหรับเด็กกาดำเอามาฝากขอบคุณครับตูตูขอบคุณอาหารที่ทำจากเมฆฝันทุกชนิดสิ่งนี้ทำให้ตูตูเติบโตและแข็งแรง
ตูตูรู้ดีและจะไม่กินทิ้งกินขว้างขอบคุณนะขอบคุณกินเลยนะครับงามงามตูตูขอบคุณบ้านหยดน้ำและหน้าต่างบ้านด้วยนะหน้าต่างสายรุ้งเป็นหน้าต่างที่มองออกไปแล้วเห็นโลกกว้างเบื้องล่างได้ในยามที่อากาศดีเพื่อให้ทุกคนหูตากว้างไกลตูตูรู้ถึงคุณค่าที่ธรรมชาติเอื้อประโยชน์ให้ลำธารซึ่งไหลจากเทือกเขาทยานเมฆเป็นหัวใจของความชุ่มชื้นและแหล่งน้ำต้นไม้ที่เติบโตด้วยแสงอาทิตย์อากาศและน้ำขอบคุณนะครับขอบคุณรอบตัวมีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยตื้อตื้อว่าไหมอ่ะเงาจริงเรากินอยู่นอนหลับแมวอะไรหรอแมวว่าเรากลับกันดีกว่านะเดี๋ยวจะมืดค่ำเงาไปสิหิวแล้วอะควันลอยเป็นสายขึ้นมาจากพื้นมันคืออะไรนะเกิดอะไรขึ้นในแดนเมฆรุ้งหรือว่าจะเป็นดังเช่นตำนานโบราณว่าไว้จนถึงกับต้องออกกฎข้อห้ามขึ้นในดินแดนนี้ชาวติ๋งทั้งหลายขอบคุณกฎข้อห้ามในแดนเมฆรุ้งนี้คิดดูสิถ้าไม่มีข้อห้ามเหล่านี้ดินแดนนี้จะเป็นเช่นไรแดนสวยเขียวชอุ่มและชุ่มชื่นนั่งเดินยืนหรือนอนก็สดใสลมเย็นๆพัดผ่านมาแสนสุขใจที่นี่ไร้พิษควันฝุ่นระคายกฎกำหนดให้ทำตามเพื่อความสุขเพื่อประโยชน์ของทุกคนและทุกฝ่ายหากฝ่าฝืนจะเป็นไงให้ลองทายตำนานเก่าอธิบายจงพึงฟังถ้าไม่มีข้อกำหนดเรื่องการทิ้งขยะใครจะทิ้งอะไรทิ้งที่ไหนทิ้งยังไงก็ได้แล้วขยะจะเรี่ยราดเต็มไปหมดทั้งในป่าทั้งในน้ำลองคิดดูถ้าไม่มีข้อห้ามไม่ให้เอาอาหารไปกินบนที่นอนจะสกปรกแค่ไหนลองคิดดูถ้าไม่มีข้อห้ามโยนขยะทิ้งอย่างขอไปทีตูตีกฎข้อห้ามคำเตือนเหล่านี้ก็เพื่อความสงบสุขในชุมชนของเราเองกฎแรกข้อห้ามน่ะทีแรกตูมก็ไม่ชอบเลยล่ะมันห้ามโน่นห้ามนี่ทำตามใจตัวเองไม่ได้แต่พอทำตามกฎแล้วก็เข้าใจแล้วครับว่าเมื่ออยู่กันเป็นหมู่หลายๆคนเราต้องร่วมกันรักษาสภาพแวดล้อมช่วยกันจัดระเบียบชุมชนของเราไปในทิศทางเดียวกันแล้วเราก็จะอยู่สบายง้าวว้าวงั้นตูตูควรจะต้องขอบคุณกฎระเบียบด้วยและวันนี้เสนอกฎอีกหนึ่งข้ออะไรเหรอครับกฎของการกวาดให้เรียบรีมหุ่มรามบางคนขอบคุณน้ำฟ้าป่าเขาต้นไม้ใบหญ้าขอบคุณแม้กระทั่งกฎข้อห้ามชะข้านี่สิข้าขอบคุณของสกปรกทั้งมวลขอบคุณพิษที่เกิดจากขยะและอารมณ์เลวร้ายอยากรู้เรื่องราวของข้าอยากรู้จักชื่อเสียงเรียกนามของข้าคอยติดตามนะอ